สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะพ่อกับพี่นีอีกแล้วนะคะช่วงบ่ายนะคะของวันศุกร์เนาะมื้อนี้กับวันหยุดเนาะเฮ็ดงานอีกมื้อหนึงมื้ออื่นก็หยุดเนาะค่ะกับพี่นีก็ได้มาทักทายทุกคนนะคะใกล้สิฮอดมื้อแล้วนะคะพี่นีเปลี่ยนแปลงนะคะแจ้งลูกศิษย์ทุกคนนะคะสมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตามพี่นีอยู่นะคะที่พี่นีแจ้งไปว่าวันบวงสรวงนะคะเจ้าปู่เจ้าย่านะครับเจ้าปู่เจ้าย่านาคานาคีเนาะมื้อวันที่29มีนานะคะที่แจ้งไปตอนแรกเปลี่ยนนะคะ21มีนาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นวันพุธจะถึงนี่นะคะวันพุธที่26กุมภานะคะเพิ่นบ่เอาเนาะเพิ่นเอามือวันที่26กุมภานะคะ26กุมภาอีกบ่กี่มือนะคะวันพุธจะฮอดนี่นะคะเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงผู้ใดอยากมาร่วมพิธีนะคะพิธีบวงสรวงเนาะก็เชิญได้นะคะที่บ้านพี่นีเนาะผู้ใดอยากมานะคะเปิดรับทรัพย์เปิดบารมีรับทรัพย์เปิดรับโชคนะคะเสริมบารมีรับทรัพย์รับโชคเนาะบ้านเฮานะคะคนอื่นรับทรัพย์รับโชคนะคะอยากได้เงินอยากได้ทองอยากได้อย่างนะคะอยากห่างอยากมีอยากร่ำอยากรวยสิ่งที่เขาจะได้ถ้าเขาศรัทธานะคะเชื่อมั่นและศรัทธานะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้มานะคะแต่ถ้าเขาว่าเชื่อมั่นถ้าเขาคิดว่าจังสันจังสี่บ่ต้องมานะคะทุกคนที่มาหาพี่นีนะคะถ้าคุณศรัทธาคุณจะได้สิ่งดีๆกลับไปนะคะถ้าคุณบ่ศรัทธาก็บ่เป็นหยังนะคะมาเขาบ่ได้บังคับไผเนาะค่ะพี่นีได้เอาสูตรของฟ้านะคะตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะรอบแรกมาให้ทุกๆคนนะคะสมาชิกนะคะลูกศิษย์พี่นีที่เรียนกับพี่นีเนาะที่เรียนกับพี่นีเนี่ยมีรุ่น1รุ่น2รุ่น3นะคะตอนนี้รุ่น4กำลังจะเปิดนะคะรุ่น4กำลังจะเปิดเนาะนี่จะสอนมือละชั่วโมงครึ่งนะคะสอนมือละชั่วโมงครึ่งนะคะเป็นแนวทางนะคะเป็นวิธีการมองเลขเบิ้งเลขนะคะยี่กี่เนาะเขาสามารถเอาไปดัดแปลงได้เบิ้งเลขไงนะคะฮานอยยี่กี่ฮานอยมาเลพวกนี้นะคะหวยหุ้นแม้กระทั่งหวยหุ้นนะคะเลขหุ้นอย่างพวกนี้ประมาณนี้นะคะสามารถใส่ได้นะคะเอาสูตรของพี่นี่ไปใส่ได้เนาะแค่เราดัดแปลงและแค่เขาเอาไปเทสเบิ้งนะคะสามารถใส่ได้เนาะค่ะผู้ใดที่อยากมาร่วมงานนะคะอันนี้พี่นีก็ขอเรียนเชิญนะคะร่วมงานได้ที่บ้านพี่นีเนาะที่อุดรนะคะจังหวัดอุดรเนาะอำเภอเพ็ญนะคะอำเภอเพ็ญเนาะหมู่บ้านเนี่ยให้ทุกคนทักมานะคะทักไอดีพี่นีมาทักหลังบ้านหลังไมค์มานะพี่นีจะบอกตำแหน่งนะคะถามมาร่วมงานนะคะไม่ต้องเอาอย่างมานะคะขอแค่แต่งกายสุภาพเนาะแต่งกายสุภาพนะคะถ้าเป็นไปได้บ่ให้มีสีดำนะคะขอเป็นชุดขาวนะคะชุดขาวรวมบวงสรวงเนาะเราจะได้มีโชคมีลาภเปิดเสริมทรัพย์เสริมบารมีกันเนาะผู้ใดดวงตกดวงบ่ดีกับม้านะคะมาร่วมพิธีเนาะกับมีแนวให้กินนะคะกับตำบักหุ่งบ้านเฮานะคะเลี้ยงกันนะคะอยู่แบบบ้านเฮานะคะอีสานบ้านเฮาเนาะผู้ใดเชื่อถือนับถือกับม้านะคะเชิญร่วมพิธีนะคะบวงสรวงเจ้าปู่เจ้าย่าเนาะค่ะพี่นี่เอาสูตรของฟ้ามานะคะสูตรนี้พี่นี่เดบ้างแต่เสาร์นะคะในห้องกันได้ถอนกันนะคะเด่นๆเดาๆนะคะกายอยากให้ทุกคนนะคะเอาสูตรนี้ไปใส่ไปพิจารณาเบิ่งว่าพี่นี่เนี่ยเฮ็ดไวเนี่ยที่พี่นี่เฮ็ดตั้งแต่รอบที่1นะคะรอบที่87มานะคะมันเข่านะคะไหลมาตลอดเลยนะคะหลุดไม่กี่รอบคือให้ทุกคนเบิ่งนะคะเบิ่งมันมี2สูตรนะคะ2สูตรที่พี่นี่เฮ็ดไวนะคะพี่นี่เฮ็ดไว2ทางนะคะพี่นี่จะเทียบสูตรแบบนี้นะคะเทียบสูตรเวลาพี่นีสอนหรือพี่นีวางเลขพี่นีจะเทียบสูตรนะคะถ้าพี่นีมาเทียบสูตรถ้ามันหลุดแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเลขตัวใดมาวางนะคะเขาต้องเทียบสูตรนะคะทุกคนกาจะรู้ว่ามันไหลหรือมันหลุดเขาสามารถดัดแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเลขได้นะคะเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเลขได้ไม่จำเป็นต้องใส่สูตรเดียวนะคะพี่นีแนะนำเลยว่าให้ใช้สูตรเทียบนะคะหาสูตรไปเลยนะคะถ้าสูตรนี้รุดเอาสูตรใส่ขังใส่มาใส่ถ้าสูตรขวามือรุดก็ให้เอาสูตรขวามาวางนะคะกับไปแทงวิ่งบนรูดล่างหรือรูดบนรูดล่างนะคะแล้วแต่ทุนของคนนะคะแต่ละคนบอทอกันเนาะค่ะเห็นบ่คะที่พี่นีเฮ็ดไว้นะคะพี่นีเฮ็ดไว้ตั้งแต่รอบห้องอันนี้ห้องหวยนะคะห้องฟ้าเนาะห้องฟ้านะคะฟ้าเนาะห้องฟ้านะคะอันนี้นะคะให้ทุกคนเบิ่งนะคะวิธีการนะคะพี่นีใส่ตัวนี้นะคะ2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างคูณด้วย66%นะคะใส่หน้าจุดหลังจุดนะคะหน้าจุดหลังจุดคือสูตรนี้นะคะเห็นปะคะ
ที่พี่นีเฮ็ดไปนะคะ ทุกคนบ่เสือทุกคนลองเทสเบิ่งนะคะ เทสดูนะคะ เทสดูนะคะเทสนะคะเทสเบิ่งนะคะว่าที่พี่นีเฮ็ดเนี่ยมันเข้าจริงบ่นะคะนี่คือสูตร66คูณ66นะคะใช้2ตัวล่างนะคะเห็นบ่คะตั้งแต่รอบที่1มานะคะเห็นบ่คะนี่ค่ะถ้าลักษณะนี้คือไหลนะคะไหลยาวนะคะ สูตรเทียบนะคะ สูตรเทียบพี่นี่ใส่3ตัวบนนะคะ3ตัวบนนี่นะคะคูณด้วย3ตัวบนคูณด้วย11น่าจะเป็น113ตัวนี้นะแล้วก็กดเปอร์เซ็นต์นะคะ3ตัวบนคูณ113นะบนนะคะก็ลองเทียบเบิ่งนะคะมันจะเป็นต้องสูตรนี้ก็ได้นะคะสูตรเทียบเขาใส่สูตรอื่นแต่พี่นี่เฮ็ดแล้วมันเทียบมาแล้วมันเข่านะคะมันเข่านะคะไหลยาวเลยนะนี่นะคะเห็นปะคะหลุดจากรอบนี่เบิ่งนะคะนี่เมื่อกี้รอบนะคะแล้วมันเด้งนะคะมันเด้งสามารถเอามาทดแทนสูตรที่มันหลุดได้นะคะลักษณะนี้นะคะแล้วพี่นี้ให้เบิ่งว่ารอบปัจจุบันนะคะรอบปัจจุบันนะคะรอบปัจจุบันแล้วพี่นี้จะให้เบิ่งเนาะคือวิธีการนะคือวิธีการเมื่อกี้รอบที่21แล้วนะคะนี่เป็นรอบที่22นะคะเห็นปะคะมันยังไหลนะคะมันยังไหลเด้อมันยังไหลนะคะสูตรนี้นะคะมันยังไหลยังใส่ได้นะคะเห็นปะคะเนี่ยค่ะมันยังไหลนะคะเห็นปะยังบหลุดเลยนะคะนี่คือวิธีการเทียบนะคะเทียบเลขอันนี้อีกสูตรหนึ่งของที่113นะคะคุณได้113%เนาะเป็นสูตรอื่นก็ได้นะคะใส่บนนะคะผู้ใดสนใจอยากเรียนนะคะก็ทัก ID แอดมุนตาไปนะคะแล้วก็ทัก ID พี่นีมาเนาะก็ทัก ID นี่ทักหลังไม้นะคะทักมาพี่นี่อาจจะตอบซ่านะเพราะว่าพี่นี่ติดสอนนะคะรุ่นที่1รุ่นที่2ที่3เนี่ยพี่นี่ติดสอนอยู่นะคะพี่นี่จะสอนรุ่นละชั่วโมงครึ่งนะคะแต่จะสอนอยู่3ชั่วโมงนะคะสอนอยู่3รอบนะคะตอนนี้รอบรุ่นที่3ปิดไปแล้วนะคะขอเป็นรุ่นที่4นะคะพี่นี่รับแค่10คนนะพี่นี่บ่รับหลายเพราะว่ามือนึงนะพี่นี่ต้องสอน3รุ่น4รุ่นนะคะพี่นี่เพิ่งเปิดสอนเนาะแต่ที่สอนมาก่อนแล้วคือไม่นับค่ะเพราะว่าเริ่มใหม่นะคะเริ่มใหม่เนาะพี่นี่จะแนะนำวิธีการมองเลขนะคะจากจุดเริ่มต้นก็คือรอบที่1มานะคะถึงรอบปัจจุบันนะคะวิธีการมองเลขเฮ็ดเลขแบบใดนะคะเฮ็ดจังได๋เฮาเล่นแล้วเฮาสิได้เงินเนาะเฮาเล่นแล้วเฮาสิได้ถอนนะคะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเข้าห้องผู้ใดสิค้านคิดค้านคำนวณก็มีแอดวางให้ค่ะแอดวางเลขให้นะคะวางฟรีนะคะฟรีนะคะบ่มีค่าใช้จ่ายอย่างทั้งสิ้นนะคะแต่ถ้าผู้ใดอยากมีจุดประสงค์ทำบุญนะคะทำบุญต่อยอดก็คือเพียงท่านละ100 บาทเข้าห้องนะคะเข้าห้องทัก ID ไปนะคะแอดมนตานะคะแล้วก็ทักพินีม้าเนาะID พินีก็จะเป็นนี่นะคะหนูนี้นะคะหนูนี้2917นะคะ2917นะคะของ ID แอดมอนน่าจะตัวนี้บ่เนาะพี่นี่ก็ลืมนะคะนะคะ1975นะคะนี่ของแอดมอนนะคะแอดมอนตานะคะทักไปนะคะทักได้นะคะทักไปเลยนะคะเพิ่นจะตอบแต่เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่นะคะแต่เพิ่นสามารถที่จะตอบทุกคนได้เนาะสามารถตอบได้นะคะก็คือพี่นี่ก็อยากให้ทุกคนพิจารณาสูตรนะคะก่อนที่เฮาสิเรียนเฮาก็ต้องเทสก่อนเนาะเห็นพี่นี่เฮ็ดมาแบบนี้เขานะคะบางคนก็ด่ามานะคะว่าเปียงคือว่าถือคือว่าเล่นแบบนี้แล้วรูดแบบนี้ขาดทุนถามว่าคุณไปเล่นเจาะคุณลงทุนเยอะมันพลาดคุณเสียโอกาสนะคะเสียค่ะแต่เขาเล่นรูดนะคะวิ่งบนรูดล่างหรือรูดบนรูดล่างเนี่ยมันได้ทุกรอบนะคะมันได้ทุกรอบเขาเก็บไปเท่าละหน่อยมันก็บ่มีเสียหายอย่างนะคะให้คิดใหม่นะคะพี่นี่ก็บ่ได้ว่าไผเนาะพี่นี่ก็ที่ทุกคนทักมาหรือว่านั่นมาก็พี่นี่ก็รับฟังนะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนมองความเป็นจริงว่าเป็นแบบใดเนาะถ้าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มนะคะทัก ID พี่นี่มาเนาะก็ผู้ใดอยากร่วมพิธีนะคะกระทักพี่นีมานะคะวันที่26กุมภานี้นะคะวันพุธจะฮอดนี้นะคะก็เรียนเชิญนะคะร่วมบวงสรวงเจ้าปู่เจ้าย่านะคะเจ้าปู่เจ้าย่านะคะมา
ได้ที่บ้านพี่นีเนาะกินข้าวกินน้ำน้ำกันนะคะพิธีบวงสรวงนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าไปนะคะค่ะก่อนจากกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะคะกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆเนาะพี่นีมีเจตนาดีนะคะพี่นีบ่ได้มีเจตนาอย่างเลยพี่นีว่าจะต้องการอย่างจากพวกท่านเนาะพี่นีต้องการที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดีๆสิ่งที่พี่นีมีแล้วพี่นีก็อยากให้นะคะอยากให้ทุกคนแบ่งปันทุกคนเฮามาเพื่ออย่างครับเฮามาด้วยเจตนาเดียวกันก็คือมาหาเงินเลี้ยงพอเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่านะคะค่าใช้จ่ายในครอบครัวมากมายก่ายกองทุกสิ่งทุกอย่างเงินทั้งนั้นค่ะเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้เงินนะคะเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้เงินมาใส่มาสอยเนาะเฮ็ดจังได๋เฮาจะบ่เสียนะคะเล่นก็ให้ระวังเนาะช่วงบางเวลามันไหลเฮาค่อยเล่นถ้ามันหลุดก็บ่ต้องเล่นนะคะเรียนสูตรกันเนาะฟรีนะคะฟรีนะคะแต่ว่าถ้าพี่รู้ในคลิปนะฟรีนะคะแต่ถ้าเพื่อนใดจะเข้าไปร่วมเรียนในห้องกับพี่นี้นะคะมีค่าครูนะคะค่าบูชาครูแค่157 บาทนะคะ157 บาทเท่านั้นนะคะพี่นี้ไม่ได้ไปยังนะพี่นี้เอาไปต่อนะคะต่อยอดบุญให้พวกคุณนะคะเสริมบารมีให้พวกท่านนะคะเพราะว่าในห้องเขาจะมีแอดมินตรวจสอบเงินที่เข้าออกทุกบาททุกสตางค์แล้วเขาก็จะประกาศในกลุ่มว่าคนนี้บริจาคร่วมบริจาคท่านี้ร่วมทำบุญต่อยอดท่านี้นะคะทำนุบำรุงศาสนาทำนุบำรุงคุณบิดรมารดาด้วยเงินจำนวนที่พวกคุณให้มาและด้วยเงินที่ทุกคนหาเองได้ต่อไปนะคะใส่ไปใส่ซอยใส่หลินมันก็เหมือนซื้อๆนะคะห้ากับแบ่งนะคะแบ่งออกมาใส่ซอยมาทำบุญทำทานกันนะคะอีกส่วนหนึ่งพวกพี่นี้ก็จะไปให้บริจาคให้เด็กกำพร้านะคะเด็กยากไร้นะคะผู้ที่เขาบ่มีกินมีใส่คือเฮาเนาะให้บ้านพักคนชราให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นลูกเต่าเพิ่นถิ่มเนาะเงินส่วนนี้เราจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะเฮาเอาไปเนาะค่ะผู้ใดจะร่วมพิธีบวงสรวงอะไรก็ทัก ID พี่นีมานะคะค่ะเดี๋ยวเฮาพอกันใหม่นะคะพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็ฝากกดกระดิ่งนะคะติดตามรับคลิปนะคะทุกอย่างที่พี่นี้ทำด้วยเจตนาดีและหวังดีกับทุกคนนะคะบ่ได้คิดสิ่งอื่นใดนะคะบ่ได้ต้องการอีหยังจากพวกท่านเนาะค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ